สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ iTomat TV วันนี้เรามาแนะนำวิธีการดูแลรักษาเครื่องตัดหญ้านะครับก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้า GX35 นะครับสเต็ปแรกนะครับเราต้องทำความสะอาดหัวเทียนและขัดหัวเทียนเราจะทำการถอดขึ้นมาขัดเพื่อเช็คดูว่าพวกควันเขม่าที่หัวเทียนมีมากหรือน้อยนะครับนี่ก็คือหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เครื่องตัดหญ้าใช้งานติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับอย่างตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่ารอยมันเป็นสีดำๆเราก็จะขัดให้มันสะอาดซะโดยทั่วไปนะครับระยะห่างของตัวปลายหัวเทียนนะครับและตัวหัวเทียนเนี่ยมันจะห่างกันเกือบมิลครับประมาณ 0.7 มิลลิเมตรนะครับโอเคจากนั้นเราก็ใส่ลงไปนะครับเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นวิธีแรกนะครับจากนั้นเราก็ปิดฝานะครับให้เรียบร้อยนะครับสำหรับสเต็ปที่2นะครับเราควรที่จะเช็ดคราบพวกเขม่าออกจากปลายท่อไอเสียของเครื่องตัดหญ้านะครับแล้วก็ดูพวกน้ำมันนะครับไม่ให้มันเกาะนะครับซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องยนต์มีการโดนกัดกร่อนเกิดขึ้นนะครับสำหรับสเต็ปที่3นะครับเราควรที่จะทำความสะอาดแม้กระทั่งตัวหัวเกียร์นะครับหรือว่าเครื่องยนต์นะครับซึ่งไอ้พวกเศษหญ้าพวกนี้นะครับในอนาคตมันอาจจะเกาะแล้วทำให้เกิดฝุ่นหรือว่าไปอุดช่องต่างๆได้นะครับเราควรที่จะทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอนะครับเราอาจจะใช้ตัวช่วยเช่นพวกสเปรย์นะครับในการ remove เศษต่างๆออกไปได้นะครับก็จะทำให้วัสดุที่เป็นเหล็กนะครับอยู่กับเราได้นานๆนะครับเราควรที่จะเช็คน็อตทุกตัวนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าไม่ให้มันหลวมเกินไปนะครับเพราะอาจจะเกิดอันตรายได้จากการใช้งานสำหรับวิธีสุดท้ายนะครับก็คือเมื่อเราใช้งานทุก25ชั่วโมงเราควรที่จะอัดเจอบีหัวเกียร์นะครับเพื่อให้การหล่อลื่นของกลไกแมคานิกเป็นไปอย่างราบรื่นเสมอนะครับติดตามกันใหม่กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งปิ้งนะครับและ Subscribe นะครับ